มัจฉานุข้าคือพ่อของเจ้าเมื่อทศกัณฐ์ยืมมือเจ้าแห่งบาดาลให้ลักพาตัวพระรามไปหนุมานก็เลยต้องเดินทางสู่เมืองบาดาลที่เต็มไปด้วยด่านป้องกันสุดโหดเขาจะผ่านมันไปได้ไหมแล้วมัจฉานุจะได้เจอกับหนุมานผู้เป็นพ่อหรือไม่เรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่15ศึกไมยราบผจญภัยในแดนบาดาลครับณกรุงลงกาทศกัณฐ์ที่กำลังรู้สึกเสียดายฉัตรวิเศษที่ถูกพญาสุครีพหักทิ้งไปได้ไม่นานเขาก็ต้องเร่งไปปรึกษากับเหล่าเสนายักษ์เพื่อคิดหาเล่ห์เหลี่ยมในการจัดการกับพระรามโดยที่ไม่ต้องออกไปรบเสนาปวนาศูนย์จึงเสนอให้ทศกัณฐ์เรียกพญามยราบเจ้าเมืองยักษ์ใต้บาดาลผู้ชำนาญในการล่องหนและมนต์สะกดทัพให้เขาลอบเข้าไปลักพาตัวพระรามมาสังหารทศกัณฐ์ก็เห็นด้วยกับแผนการนี้เขาจึงส่งทูตนนยวิกกับวายุเวกผู้เป็นลูกชายของมารีดให้ไปเชิญมยราบขึ้นมาจากเมืองใต้บาดาลทูตสองพี่น้องจึงขี่ม้าวิเศษลงไปยังเมืองบาดาลเล่าเรื่องราวให้แก่มยราบได้ฟังว่าบัดนี้พระรามได้ยกทัพวานอนบุกมายังเมืองยักษ์ทั้งยังฆ่าพี่น้องยักษ์จนตายไปมากมายซึ่งทันทีที่มยราบได้ฟังว่ามีคนมาฆ่าพี่น้องยักษ์ของตนเขาก็แค้นใจมากจนหลงลืมคำสั่งเสียของพ่อรีบตอบตกลงกับนนยวิกและวายุเวกทันทีว่าพรุ่งนี้เขาจะรีบขึ้นไปเข้าเฝ้าทศกัณฐ์แต่เพื่อความมั่นใจว่าการที่ตนเองจะไปช่วยทศกัณฐ์นั้นมันดีหรือไม่มยราบจึงแอบไปถามกับนางจันทประภาแม่ของตนเองซะก่อนว่ากรุงลงกากับเมืองใต้บาดาลนั้นเคยช่วยกันร่วมรบหรือไม่นางจันทประภาจึงเล่าถึงเรื่องราวเมื่อครั้งที่ท้าวรัสเตียนเคยยกทัพลงมาช่วยท้าวสหมาลิวันสู้กับเหล่านาคให้ลูกได้ฟังแต่พอทศกัณฐ์ได้ขึ้นครองกรุงลงกาแล้วเขากลับไม่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมท้าวสหมาลิวันและท้าวมหายมยักษ์จึงไม่เห็นดีเห็นงามด้วยก็เลยสั่งเสียเอาไว้ก่อนตายว่าห้ามไปผูกมิตรกับทศกัณฐ์อีกเด็ดขาดเพราะเหตุนี้ล่ะครับนางจันทประภาจึงห้ามปรามไม่ให้ลูกไปร่วมศึกในครั้งนี้แต่พอมยราบได้ฟังคำของแม่กลับโกรธแม่นะครับคิดว่าแม่ไปเข้าข้างมนุษย์แทนที่จะเข้าข้างยักษ์เพราะว่าเขาเองไม่อาจจะปล่อยให้เหล่ายักษ์ต้องตายไปเปล่าๆมยราบก็เลยปัดคำของแม่ทิ้งแล้วเดินทางขึ้นไปยังกรุงลงกาเพื่อรับคำสั่งจากทศกัณฐ์เกี่ยวกับแผนการในการใช้มนต์สะกดนิทราและเวทมนต์ล่องหนที่มยราบชำนาญที่สุดเพื่อไปลอบสังหารพระรามซึ่งนี่มันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับสำหรับพญามยราบเมื่อทราบแผนการทั้งหมดแล้วมยราบก็ลากลับเมืองใต้บาดาลสั่งให้เหล่าบริวารเตรียมโรงพิธีใหญ่39ห้องสำหรับทำพิธีหุงยาและเมื่อเตรียมการเสร็จสับแล้วนะครับมยราบก็แต่งกายเป็นฤาษีเริ่มประกอบพิธีปรุงยานิทรายาวนานหลายชั่วโมงตั้งแต่เช้าจรดค่ำเมื่อปรุงยาเสร็จแล้วก็รีบกลับเข้าปราสาทไปนอนพักผ่อนแต่ทว่าในคืนนั้นเองล่ะครับมยราบก็เกิดฝันเป็นนิมิตขึ้นมาว่ามีพระจันทร์ส่องแสงสว่างอยู่ดวงหนึ่งแต่จู่ๆมันก็มีดวงดาวเล็กๆโผล่มาแล้วดวงดาวนั้นล่ะครับมันก็ส่องสว่างมากกว่าดวงจันทร์จนบดบังแสงของดวงจันทร์ไปจนหมดรุ่งเช้ามยราบจึงเรียกโหรให้มาทำนายฝันให้และโหรก็ทำนายว่าเร็วๆนี้ญาติพี่น้องของท่านจะได้ขึ้นครองเมืองบาดาลแทนและผู้ที่มีดวงชะตาแข็งแกร่งเหมาะแก่การจะเป็นเจ้าเมืองที่สุดนั่นก็คือวัยวิกลูกชายของนางพิรากวนพี่สาวของท่านนั่นเองมยราบได้ฟังคำทำนายก็ตกใจมากเลยนะครับและเขาก็ไม่ต้องการให้ใครมาแทนที่เขาในตอนนี้มยราบก็เลยสั่งให้ทหารไปจับตัววัยวิกกับนางพิรากวนมาใส่ตรวนขังเอาไว้ในฐานะของกบฏหากจับพระรามมาได้เมื่อไรแล้วจึงจะนำทั้งสองมาประหารชีวิตพร้อมกันอีกทีเมื่อสั่งการเสร็จแล้วมยราบก็เดินทางออกจากเมืองบาดาลเพื่อไปทำภารกิจลับต่อไปครับทางฝั่งค่ายทหารวานอนในค่ำคืนก่อนนี้เองล่ะครับพระรามก็เพิ่งจะฝันร้ายเห็นพระอาทิตย์ถูกราหูคาบไปและก็เห็นตัวเองยื่นมือไปหักฉัตรของพระพรหมเท้าทั้งสองข้างเหยียบอยู่ในเมืองบาดาลเมื่อพระรามตื่นขึ้นพี่เพกจึงช่วยทำนายฝันให้และก็ได้พบว่าพระรามจะถูกมยราบเจ้าเมืองบาดาลลักพาตัวไปแต่
แต่ยังไงเสียก็จะมีทหารเอกไปช่วยกลับมาได้และนอกจากนี้นะครับฝันนั้นยังเป็นนิมิตอันดีว่าพระรามนั้นจะมีชัยชนะเหนือทศกัณฐ์และชื่อเสียงก็จะเลื่องลือไปถึงพิภพเมืองบาดาลแต่เพื่อจะป้องกันอันตรายไม่ให้พระรามถูกลักพาตัวไปตามคำทำนายในคืนนี้พี่เพกจึงสั่งให้มีการคุ้มกันที่หนาแน่นกว่าเดิมห้ามใครลับเป็นอันขาดจนกว่าจะผ่านพ้นช่วงเวลาตี 1ของคืนนี้ไปและหนุมานเองเนี่ยนะครับก็ได้ขออาสาปกป้องพระรามด้วยการเนรมิตกายให้ใหญ่โตมหึมาใช้หางวนล้อมรอบกองทัพเอาไว้แล้วอ้าปากอมพระพราที่ประทับของพระรามเอาไว้ในปากให้สุครีพเป็นนายประตูเฝ้าอยู่นอกปากพร้อมกับให้พลักษ์และก็พิเภกเฝ้าพระรามอยู่ด้านในส่วนวานอน18มงกุฎก็เฝ้าอยู่โดยรอบคุมไพร่พลตรวจตราอย่างเข้มงวดตลอดทั้งคืนส่วนทางด้านมยราบนั้นนะครับในกลางดึกเขาก็ได้จัดเตรียมก้องเป่าแก้วปัทมาราชอาวุธประจำกายของเขาพร้อมกับผงยาวิเศษสะกดนิทราเดินทางขึ้นมายังค่ายทหารวานอนเพียงลำพังแต่พอมาถึงเนี่ยมยราบก็ถึงกับต้องเหงื่อตกเลยล่ะครับเพราะเขาไม่รู้เลยว่าจะเข้าไปถึงตัวพระรามที่อยู่ในปากของหนุมานได้ยังไงจะเหาะขึ้นฟ้าหรือมุดลงดินก็ไม่มีทางเข้าถึงตัวพระรามได้เลยมยราบจึงจัดการแปลงกายเป็นวานอนหนุ่มน้อยแอบแฝงตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มทหารลาดตระเวนก่อนจะเริ่มปั่นสถานการณ์ทำทีเป็นบ่นว่าเมื่อไหร่จะได้นอนสักทีพวกทหารวานอนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยก็ตอบรับคำทันทีครับว่าก็ต้องรอให้ถึงตี 1นู่นแหละซึ่งเป็นเวลาที่พระรามจะพ้นเคราะห์แล้วนู่นแหละพวกเราถึงจะได้นอนเมื่อมยราบได้ยินแบบนั้นเขาก็คิดอุบายขึ้นมาได้ทันทีครับรีบเหาะขึ้นไปบนภูเขาที่อยู่ใกล้ๆแล้วใช้กล้องปัทมาราชกวัดแกว่งไปมาจนเกิดแสงส่องสว่างไปทั่วท้องฟ้าและก็ทำให้เหล่าทหารวานอนที่เฝ้ายามอยู่เข้าใจผิดคิดว่าเป็นแสงของดาวประกายพฤกษ์ดาวสัญญาณที่บ่งบอกเวลาว่าใกล้จะถึงรุ่งสางแล้วพวกทหารวานอนจึงวางใจพากันละเลยการป้องกันบ้างก็นั่งหลับบ้างก็นอนราบเปิดโอกาสให้มยราบจัดการเป่ามนต์สะกดนิทราใส่ทั้งกองทัพให้เข้าสู่ห่วงนิทราไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวจนกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยนอนหลับปุ๋ยไปเลยนะครับไม่เว้นแม้แต่หนุมานที่ก็เผลอหลับไปด้วยและเพื่อความมั่นใจว่าวานอนทุกตัวหลับสนิทแล้วจริงๆมยราบจึงย่องเข้าไปเป่ามนต์นิทราใส่พวกวานอนซ้ำอีกรอบจนในที่สุดเขาก็เข้าไปถึงตัวเป้าหมายมยราบไม่รอช้าครับรีบช้อนอุ้มเอาตัวพระรามขึ้นบาแล้วแทรกแผ่นดินกลับไปยังเมืองบาดาลทันทีพอมาถึงเมืองบาดาลแล้วนะครับมยราบก็เอาตัวของพระรามไปใส่กรงเหล็กขังเขาเอาไว้ที่ดงตาลท้ายเมืองก่อนจะสั่งให้นางพิรากวนเอากระออมไปตักน้ำใส่กระทะใหญ่ที่ตั้งไว้หน้าลานราชวังเพื่อเตรียมทำการต้มพระรามให้ตายไปพร้อมกับวัยวิกในรุ่งเช้าทางฝั่งค่ายทหารวานอนหนุมานที่หลับปุ๋ยไปเนี่ยก็ยังโชคดีครับทุกคนที่เขาเนี่ยเป็นลูกพระพายทันทีที่มีลมพัดมาต้องกายของหนุมานก็ตื่นขึ้นในทันทีลิงเผือกเนี่ยรีบคืนร่างเพื่อไปปลุกทุกคนให้ตื่นโดยเร็วเพราะว่าตอนนี้พระรามได้หายไปแล้วพลักษ์เนี่ยนะครับเมื่อไม่เห็นพี่ชายก็เศร้าสลดมากร้องห่มร้องไห้โทษตัวเองที่ดูแลพี่ไม่ดีส่วนเหล่าวานอนที่เห็นเจ้านายร้องไห้ก็พากันร้องไห้ตามมีเพียงก็แต่พี่เพกเนี่ยแหละครับที่ยังคงมีสติรีบเป่าประกาศยืนยันกับทุกคนว่าตอนนี้พระรามยังไม่ตายให้สบายใจกันได้พระรามแค่ถูกลักพาตัวไปเท่านั้นเพราะฉะนั้นหนุมานเนี่ยจะต้องรีบลงไปช่วยในทันทีเนื่องจากมยราบนั้นมีดวงชะตาที่จะต้องตายเพราะหนุมานเมื่อพญาลิงเผือกได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้าครับน้อมรับหน้าที่นี้โดยเร็วแล้วก็ออกเดินทางโดยก่อนจะออกเดินทางนั้นพี่เพกก็ได้บอกรายละเอียดของด่านป้องกันต่างๆของเมืองบาดาลให้แก่พญาวานอนได้ทราบและเมื่อหนุมานจดจำทุกอย่างได้แล้วหนุมานก็มุ่งหน้าไปสู่ด่านสะบัวที่มีทางเข้าลับไปสู่เมืองใต้บาดาลซ่อนอยู่ใต้กอบัวเมื่อมาถึงเนี่ยนะครับหนุมานก็ทำตามที่พี่เพกบอกทุกอย่างจัดการหักก้านบัวใหญ่แล้วก็ลอดลงไปตามไส้บัวจนไปโผล่ที่โลกใต้บาดาลเมื่อมาถึงแล้วนะครับหนุมานก็มุ่งตรงไปยังด่านกำแพงศิลาที่มีกองทัพยักษ์นับพันเฝ้าอยู่วานอนเผือกหนุมานจึงชักตรีเพชรเข้าไปสังหารพวกทหารยักษ์จนหมดสิ้นแล้วมุ่งตรงสู่ด่านช้างสารที่มีช้างขนาดใหญ่มหึมายืนขวางทางอยู่หนุมานจึงแปลงกายให้ใหญ่โตเท่าๆกับช้าง
แล้วเข้าไปต่อสู้กับฝูงช้างใช้ความว่องไวหลบหลีกการโจมตีของพวกมันแล้วปีนขึ้นงาใช้2 มือหักคอช้างจนตายทั้งหมดจากนั้นจึงออกเดินทางต่อไปที่ด่านเขากระทบกันซึ่งที่นั่นเองครับมีภูเขา2 ลูกขยับกระทบกันไปมาอย่างรุนแรงจนเกิดไฟลุกโชติช่วงแต่พญาวานอนเผือกหนุมานก็ไม่เกรงกลัวกระโดดขึ้นไปบนยอดเขาแล้วใช้กำลังมหาศาลของตนเองถีบภูเขาทั้ง2จนพังทลายไปก่อนจะมุ่งตรงไปสู่ด่านยุงยักษ์ด่านที่มีฝูงยุงขนาดตัวเท่าแม่ไก่บินไปมาเพื่อดูดเลือดของหนุมานแต่ทว่ายุงยักษ์เหล่านั้นเนี่ยนะครับกลับถูกหนุมานตบตีและบดขยี้จนตายเกลี้ยงทำให้หนุมานผ่านมาจนถึงด่านสระบัวชั้นในได้สำเร็จซึ่งที่นี่เองล่ะครับก็มีสระสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่เต็มไปด้วยดอกบัวนานาชนิดที่ทั้งใหญ่โตและก็สวยงามแต่หนุมานเนี่ยก็มองไม่เห็นเลยนะครับว่าทางที่จะไปต่อเนี่ยมันอยู่ตรงไหนขณะที่หนุมานกำลังงุนงงอยู่นั้นเองล่ะครับในสระบัวมัจฉานุผู้ทำหน้าที่เฝ้าสระแห่งนี้ก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำมัจฉานุเนี่ยโกรธมากเลยนะครับเมื่อเห็นลิงแปลกหน้าล่วงล้ำเข้ามาในสระของตนมัจฉานุจึงไม่รอช้ารีบเหาะเข้ามาขวางหน้าพร้อมกับร้องท้าทายหนุมานที่เห็นลิงมีหางเป็นปลาเนี่ยก็ประหลาดใจมากเลยนะครับก่อนจะร้องตวาดบอกให้ไอ้ลิงหางปลาหลบไปซะมัจฉานุก็เลยตอบโต้ด้วยความฉุนเฉียวแล้วก็พุ่งตัวเข้าไปโจมตีหนุมานทันทีทั้งสองเนี่ยนะครับแลกหมัดเตะต่อยกันอย่างดุเดือดผลัดกันลุกผลัดกันรับไม่มีใครเพลียงพล้ำเลยจนหนุมานเนี่ยเริ่มแปลกใจว่าทำไมเจ้าลิงตัวน้อยถึงมีฤทธิ์มากมายขนาดที่สามารถสู้กับตนได้หนุมานก็เลยหยุดต่อสู้แล้วก็ร้องถามกับมัจฉานุว่าไอ้ลิงน้อยเอ้ยเจ้าเป็นลูกเต้าเหล่าใครทำไมถึงได้เก่งขนาดนี้ฝ่ายมัจฉานุที่เห็นว่าหนุมานดูคล้ายกับตนเองมากแถมยังมีกุลทนมีเขี้ยวแก้วและก็มีขนเป็นเพชรตามที่แม่เคยได้บอกเอาไว้มัจฉานุจึงตอบไปตามความจริงว่าตนเนี่ยเป็นลูกของนางสุพรรณมัจฉากับพ่อหนุมานพอหนุมานได้ฟังคำตอบเนี่ยก็หัวเราะออกมาด้วยความดีใจเลยนะครับก่อนจะบอกกับมัจฉานุว่าฉันเนี่ยแหละพ่อของเจ้าแต่มัจฉานุก็ยังไม่เชื่อสนิทใจก็เลยขอท้าทายกับหนุมานว่าถ้าหาวออกมาเป็นดาวเป็นเดือนได้ตนจะเชื่อว่าเป็นพ่อหนุมานก็เลยจัดให้ตามคำขอครับเหาะขึ้นไปกลางอากาศโชว์หาวออกมาเป็นดาวเป็นเดือนให้ลูกได้ชมทันทีมัจฉานุจึงสิ้นสงสัยดีใจกระโดดโลดเต้นแล้วก็รีบเข้าไปกอดพ่อ2 พ่อลูกต่างก็ปลื้มปิติที่ได้พบกันแต่ทั้งสองก็พูดคุยกันได้ไม่นานครับหนุมานก็ต้องขอให้ลูกชายช่วยบอกทางไปยังเมืองยักษ์ใต้บาดาลให้เพราะว่าตนเนี่ยจะต้องไปช่วยพระรามจากมายราบทำให้มัจฉานุเนี่ยอึดอัดใจมากที่จะบอกทางเพราะมันเหมือนเขากำลังเนรคุณพ่อบุญธรรมตัวเองมัจฉานุจึงขอพูดเป็นปริศนาว่าพ่อเนี่ยมาที่นี่ทางไหนทางนั้นก็คือทางไปต่อพอพูดเสร็จปุ๊บมัจฉานุก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็รีบเพ่นหนีไปทันทีหนุมานที่ได้ฟังคำใบ้ก็เข้าใจในทันทีนะครับเขาจัดการหักก้านบัวในสระสี่เหลี่ยมแล้วก็ทำการมุดลงไปตามไส้บัวเหมือนตอนที่ลอดลงมาใต้บาดาลจนในที่สุดหนุมานก็มาถึงประตูเมืองยักษ์ใต้บาดาลได้สำเร็จแต่ทางเข้าเมืองนั้นนะครับยังมีทหารเฝ้าประตูอยู่อย่างหนาแน่นมากหากบุกเข้าไปตรงๆเนี่ยพวกทหารยักษ์ในเมืองอาจจะรู้ตัวแล้วก็อาจจะทำให้หนุมานไม่เจอตัวพระรามได้หนุมานจึงกำบังกายเฝ้าดูสถานการณ์อยู่ใกล้ๆกับสระน้ำนอกกำแพงเมืองเพื่อสืบข่าวดูก่อนว่าพระรามอยู่ที่ไหนจนสักพักหนึ่งครับนางพิรากวนพี่สาวของมยราบก็หอบกระออมออกมาจากประตูเพื่อมาตักน้ำไปเตรียมต้มพระรามกับลูกตามคำสั่งของน้องชายระหว่างนี้ล่ะครับนางพิรากวนก็ร้องไห้พร่ำเพอไปถึงพระรามกับวัยวิกที่กำลังจะถูกต้มจนหนุมานได้ยินหนุมานจึงโผล่ออกมาพบกับนางพิรากวนทันทีเพื่อเจรจากับนางบอกว่าตนเนี่ยคือหนุมานทหารเอกของพระรามแล้วเสนอกับนางพิรากวนว่าจะช่วยเหลือวัยวิกด้วยหากนางพิรากวนช่วยให้ตนเข้าไปในเมืองยักษ์เพื่อไปหาพระรามได้นางพิรากวนเนี่ยก็ตกใจอยู่นิดนึงนะครับแต่เธอก็สนใจในข้อเสนอของพญาวานอนเผือกอย่างมากเพราะว่านี่คงจะเป็นหนทางเดียวที่ลูกชายจะรอดตายได้แต่นางพิรากวนเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าหนุมานจะเข้าไปในเมืองได้ยังไงเพราะที่ประตูเมืองนั้นมียักษ์มากมายเฝ้าอยู่และกำแพงเมืองเองก็มีจักรกลดคอยป้องกันอยู่ด้วยทางเดียวที่จะเข้าไปในเมืองได้คือจะต้องผ่านตราชูยนต์เครื่องชั่งที่จะตรวจวัดน้ำหนักของทุกคนที่เข้าออกหากใครน้ำหนักเกินเพียงแค่นิดเดียวก็จะถูกสงสัย
เมื่อหนุมานได้ฟังดังนั้นก็ไม่หวั่นครับจัดการแนะนำแผนการกับนางพิรากวนอย่างถี่ถ้วนแล้วก็แปลงกายเป็นใยบัวติดสบายนางพิรากวนเพื่อเข้าเมืองไปเมื่อนางพิรากวนเดินมาขึ้นตราชั่งน้ำหนักโดยมีสิ่งแปลกปลอมติดมาด้วยที่แม้หนุมานเนี่ยนะครับจะแปลงกายเป็นใยบัวแล้วแต่น้ำหนักของหนุมานมันก็ไม่ได้หายไปไหนก็เลยทำให้ตราชั่งหักพังไม่เป็นท่าแต่จังหวะนี้เองล่ะครับนางพิรากวนก็รีบร้องโวยวายบอกว่าเครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยมันใช้มานานนับแสนปีแล้วมันจะหักบ้างพังบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาพวกยักษ์ที่เฝ้าประตูเนี่ยก็ไม่รู้จะเถียงยังไงนะครับเพราะตราชูยนต์นั้นมันก็เก่ามากจริงๆนางพิรากวนก็เลยสามารถพาหนุมานเดินเข้าประตูไปได้สำเร็จเมื่อปลอดภัยแล้วนางพิรากวนก็ชี้ทางไปยังด่านดงตาลซึ่งมีคุกที่ขังไวยวิกและกรงเหล็กที่พระรามถูกขังเอาไว้อยู่ตรงนั้นหนุมานเนี่ยก็ไม่รอช้าครับรีบร่ายมนต์กำบังกายไปยังด่านดงตาลทันทีก่อนจะร่ายมนต์สะกดให้ทหารยามทั้งหมดหลับไหลไปแล้วก็อุ้มเอาร่างของพระรามออกมาจากกรงเหล็กแล้วนำตัวพระรามไปฝากไว้ยังถ้ำสุรการบอกให้เหล่าเทพาอารักษ์ในถ้ำแห่งนั้นช่วยคุ้มครองพระรามเอาไว้แทนตนเหล่าเทวดาแถวนั้นเนี่ยนะครับก็เลยออกมาดีดสีตีเป่าขับกล่อมพระรามให้หลับต่อไปอย่างมีความสุขส่วนหนุมานก็รีบกลับมายังเมืองบาดาลอีกครั้งในขณะที่ฟ้ายังมืดมิดเพื่อที่จะจัดการสังหารมยราบโดยรอบนี้เนี่ยนะครับหนุมานบุกเข้าเมืองบาดาลแบบอลังการไม่ได้ใช้มนต์กำบังกายใดๆทั้งสิ้นมุ่งหน้าตรงไปที่ปราสาทของมยราบแล้วต่อว่ามยราบที่บังอาจไปลักพาตัวพระรามมาจนมยราบเนี่ยต้องสะดุ้งตื่นรีบคว้าเอาอาวุธออกมาตวาดกลับแล้วเข้าไปต่อสู้กับหนุมานด้วยความโกรธแค้นการต่อสู้เนี่ยดุเดือดมากเลยนะครับแต่ก็ไม่มีอาวุธใดของมยราบที่จะทำร้ายหนุมานได้เลยถูกหนุมานทำลายทิ้งจนหมดเมื่อมยราบเห็นว่าสู้กับลิงเผือกด้วยอาวุธแบบนี้คงไม่รู้ผลแพ้ชนะมยราบจึงคิดอุบายว่าเราทั้งสองเนี่ยมาตั้งสัจจะแล้วถอนเอาต้นตาลมาคนละ3 ต้นนำมาบิดมัดรวมกันเป็นตะบองตาลจากนั้นก็ผลัดกันตีคนละ3 ทีใครที่แกร่งกว่าคนนั้นก็รอดตายไปหนุมานที่ไม่กลัวตายอยู่แล้วก็ตอบรับคำท้าทันทีเลยนะครับโดยการประลองนี้มยราบจะเป็นฝ่ายตีก่อนหนุมานก็ยอมนอนให้มยราบตีไป3 ทีเน้นๆเสียงตีเนี่ยดังราวกับสายฟ้าฟาดแต่ทว่าหนุมานก็ลุกกลับขึ้นมานั่งได้เหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเมื่อถึงคราวที่มยราบจะต้องนอนให้หนุมานตีบ้างหนุมานก็จัดการตีมยราบเต็มแรงไป3 ทีจนร่างของมยราบเละกระจุยกระจายแต่ทว่าครู่เดียวเท่านั้นเองล่ะครับชิ้นส่วนต่างๆของมยราบมันก็กลับมาประกอบเป็นร่างเดิมแล้วก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ได้ใหม่ทำเอาหนุมานเนี่ยตกใจมากเลยนะครับรีบจับมยราบมาเหยียบอกไว้แล้วตะโกนถามนางพิรากวนที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้นว่าทำไมยักษ์ตัวนี้ถึงฆ่าไม่ตายนางพิรากวนจึงตะโกนตอบว่าน้องชายของเขาได้ถอดดวงใจไปใส่แมลงภู่ซ่อนไว้อยู่บนเขาตรีกูฏหนุมานจะต้องฆ่าแมลงภู่ตัวนั้นให้ตายก่อนมยราบถึงจะตายได้เมื่อหนุมานได้ฟังดังนั้นแล้วเขาจึงรีบร่ายเวทมนต์แปลงกายให้ใหญ่โตมี4 หน้า8 มือเอาเท้าซ้ายเหยียบอกพญายักษ์ไว้พร้อมกับก้าวเท้าขวาทะยานตัวไปเพียงก้าวเดียวก็ไปถึงยอดเขาตรีกูฏแล้วก็ใช้มือค้นหาตัวแมลงภู่จนพบก่อนจะชูแมลงภู่ขึ้นมาแล้วตะโกนถามมยราบว่านี่หัวใจของเจ้าใช่ไหมไม่ทันที่มยราบจะได้ตอบครับพญาวานอนก็บดขยี้แมลงภู่จนแหลกแล้วก็ใช้ตรีเพชรตัดศีรษะของมยราบจนสิ้นใจตายไปในทันทีจากนั้นหนุมานก็คืนร่างเดิมมุ่งตรงกลับไปที่คุกดงตาลเพื่อปลดปล่อยวัยวิกแล้วก็จัดการส่งต่อบัลลังก์ของเมืองยักษ์ใต้บาดาลให้แก่วัยวิกได้ปกครองต่อไปพร้อมกับแต่งตั้งมัจฉานุให้เป็นมหาอุปราชให้ครองเมืองกึ่งหนึ่งเมื่อเสร็จสิ้นแล้วหนุมานก็หิ้วหัวมยราบกลับมายังถ้ำสุรการแล้วใช้อีกมือหนึ่งช้อนอุ้มเอาพระรามที่หลับอยู่แทรกแผ่นดินกลับขึ้นมายังพับพลาที่เขามรกตในเวลารุ่งเช้าพอดีพลักษ์พิเภกสุครีพพร้อมกับเหล่าทหารวานอนทั้งหมดเนี่ยต่างก็พากันดีอกดีใจอย่างมากเลยนะครับไม่นานพระรามก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความงุนงงก่อนจะได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดจากเหล่าแม่ทัพวานอนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างพระรามเองเนี่ยก็ดีใจมากเลยนะครับที่ตนพ้นเคราะห์ก่อนจะหันหน้าไปชื่นชมหนุมานที่มีความกล้าหาญลงไปปราบยักษ์เพื่อช่วยเหลือตนจนสำเร็จ
พระรามจึงสัญญากับหนุมานว่าหากเสร็จศึกสงครามเมื่อใดจะแบ่งกรุงอโยธยาให้ปกครองจากนั้นพระรามก็ถอดแหวนนพเก้าบนนิ้วขวาประทานให้เป็นรางวัลแก่หนุมานผู้เก่งกาจไปครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวการผจญภัยไปสู่ดินแดนบาดาลของหนุมานที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย